Kids DIY วันนี้จะชวนน้องๆมาตกแต่งขนมปังแผ่นธรรมดาให้ดูน่ารักนะคะ กลายเป็นขนมปังเพื่อนซีสี่สหายไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากนำขนมปังมาตัดแบ่งครึ่งชิ้นแบบนี้ค่ะทำส่วนของหูตาจมูกนะคะโดยตัดเป็นรูปวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็เตรียมเอาไว้ค่ะมาทำรูปหมูกันต่อค่ะเราจะทำจมูกหมูนะคะโดยเจาะรูที่ขนมปังที่เราตัดเป็นวงกลมนะคะ2รูแบบนี้ค่ะติดจมูกติดหูติดตาเติมแก้มให้ลูกหมูของเราอีกนิดนึงแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ก็มาตกแต่งให้เป็นรูปหน้าสัตว์โลกน่ารักกันค่ะเราจะใช้ขนมปังหน้าสังขยาทำเป็นรูปกบติดตาด้วยขนมปังที่ตัดเป็นวงกลมค่ะแล้วก็สาหร่ายตกแต่งปากอีกนิดนึงด้วยสาหร่ายที่ตัดเป็นเส้นยาวๆค่ะ ต
ใส่แก้มแดงๆให้กบของเราด้วยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคลิปหน้า Kids DIY จะมีเมนูอะไรมาให้สนุกกันอีก กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเรากันด้วยนะคะ